เฮ้สวัสดีครับเพื่อนๆเราคนรักบาร์บี้ทุกคนผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับคลิปเอพิโซด2มันเกินความคาดหมายของผมมากเลยล่ะครับและแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องของซีรีส์ Barbie A Touch of Magic เอพิโซด3ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเช่นเคยครับหากใครที่ยังไม่ได้ดูและอยากจะดูด้วยตนเองแล้วก็ผมขอแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยคลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ดูเหมือนกับผมเท่านั้นใครที่มีเงินผมก็อยากจะให้ไปดูบน Netflix หรือบน YouTube กันนะเอาล่ะหากพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับเรื่องเริ่มต้นที่บรุกลินประสบความสำเร็จในการสอบข้อเขียนเพื่อเปลี่ยนใบขับขี่ชั่วคราวสำหรับผู้เรียนเมืองนิวยอร์กให้เป็นใบขับขี่เมืองแคลิฟอร์เนียบรุกลินวางแผนว่าจะทำงานที่สวนน้ำกับมาริบูและเพื่อนๆของเธอโดยหลังจากที่สอบข้อเขียนเสร็จต่อไปก็คือการสอบภาคปฏิบัติซึ่งบรุกลินก็มีความมั่นใจก่อนการสอบบนถนนจริงเพราะเธอไม่เคยสอบตกเลยในชีวิตแต่แล้วเธอก็สอบตกจนได้ฉากต่อมาในขณะเดียวกันพิพิธภัณฑ์เซลฟี่ของอเล็กซ์ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่แล้วอเล็กซ์มาเปิดร้านและก็ต้องประหลาดใจที่พบร็อกกี้อยู่ข้างในเขาได้เสนองานให้เธอทำและถามชื่อของเธอซึ่งร็อกกี้ก็อ้างว่าชื่อจริงของเธอนั้นออกเสียงยากแต่อเล็กซ์ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ชื่อเธอในการสมัครงานร็อกกี้จึงมองไปรอบๆและเห็นเสาหินตลอดจนหลอดไฟกระพริบและแซงทำเป็นว่าชื่อของเธอนั้นคือร็อกกี้บลิงกี้บ๊อบฉากต่อมาที่ Dream House มาริบูได้ให้ความมั่นใจกับบรุกลินว่าคนมากมายก็สอบตกกันในการสอบครั้งแรกกันทั้งนั้นบรุกลินก็เลยถามมาริบูว่าเธอสอบตกหรือเปล่าล่ะแต่มาริบูก็ตอบกลับว่าเธอเปล่าจากนั้นบรุกลินก็พูดว่าผู้คุมสอบของเธอบอกกับตัวเธอว่าเธอนั้นไม่มีสัญชาตญาณในการขับขี่และต้องการประสบการณ์มากกว่านี้ในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดใกล้ๆกันนั้นเองสกิปเปอร์กับสเตซี่เอาถังแก๊สฮีเลียมมาเพื่อพยายามช่วยเพ็กกี้ให้บินกลับบ้านเชลซีเองก็สวมชุดที่คลุมด้วยบอลลูนและอยากจะลองเติมลมให้เต็มว่าเธอจะลอยได้หรือเปล่ามาริบูก็ได้พูดเล่นๆนะครับว่าถ้าพวกเขารู้ว่าความสามารถในการให้พรวิเศษของเพ็กกี้มันทำงานอย่างไรแล้วก็บรุกลินก็คงจะขอพรให้เธอผ่านการสอบขับรถได้แต่บรุกลินก็ปฏิเสธความคิดนั้นเพราะเธอมองว่ามันเป็นการโกงและเธอก็อยากจะผ่านการสอบด้วยตนเองมากกว่าซึ่งมาริบูก็เสนอตัวที่จะช่วยบรุกลินฝึกฝนเพื่อการสอบหลังจากนั้นในขณะที่ใช้รถของมาริบูบรุกลินเป็นคนขับที่ระมัดระวังมากมาริบูนั้นรู้สึกประหม่าในตำแหน่งผู้โดยสารซึ่งบรุกลินก็บอกว่ามันทำให้เธอประหม่าไปด้วยดังนั้นพวกเขาจึงหยุดการสอนขับรถก่อนเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุฉากต่อมาที่ด้านนอกพิพิธภัณฑ์เซลฟี่บรุกลินสังเกตเห็นว่าที่นั่นกำลังเปิดรับสมัครพนักงานซึ่งเธอก็พูดว่าหากเธอได้งานที่นั่นเธอก็จะสามารถเดินไปทำงานแทนที่จะขับรถไปสวนน้ำได้มาริบูก็ถามบรุกลินนะครับว่าจะล้มเลิกความพยายามที่จะขับรถหรือเปล่าแต่บรุกลินก็ตอบกลับว่าพวกเราโรเบิร์ตไม่เคยยอมแพ้ฉากต่อมาในพิพิธภัณฑ์เซลฟี่อเล็กซ์ได้ปล่อยให้ร็อกกี้ดูแลร้านโดยเขาบอกร็อกกี้ว่าเธอจะสามารถหาเพื่อนได้ดังนั้นเธอจึงตกลงนอกจากนี้อเล็กซ์ยังได้บอกร็อกกี้ด้วยว่าให้คอยตอบคำถามของผู้คนปัดฝุ่นและอยู่แต่ในร้านจนกว่าเขาจะกลับมาซึ่งเขาก็ขอให้ร็อกกี้สัญญาว่าจะไม่ออกไปไหนเธอจึงจำใจต้องทำเช่นนั้นและพอร็อกกี้พยายามที่จะออกจากร้านบาเรียเวทมนต์ก็หยุดเธอไว้ในทันทีในเมื่อออกไปไหนไม่ได้แล้วร็อกกี้จึงดีดนิ้วเพื่อให้ไม้ปัดฝุ่นทำงานของมันเองและอยู่แต่ในร้านฉากต่อมาบรุกลินได้กลับมาที่บ้านซึ่งซิโมนก็ปลอบเธอที่สอบตกนะครับซิโมนได้ให้ความมั่นใจกับบรุกลินว่าคนมากมายก็สอบตกในการสอบครั้งแรกกันทั้งนั้นบรุกลินก็เลยถามเธอว่าสอบตกหรือเปล่าแต่ซิโมนก็ตอบกลับว่าเธอเปล่าบรุกลินเลยขอให้ซิโมนช่วยเพื่องานของเธอและเนื่องจากซิโมนเนี่ยสามารถสอนนักบินให้ขับเจ็ตลัมเมอร์มาได้ดังนั้นเธอจึงตกลงฉากต่อมาในขณะเดียวกันป๊อปปี้กับไวท์เทคเกอร์ได้ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์เซลฟี่นะครับซึ่งร็อกกี้ที่เห็นว่ามีลูกค้าเข้ามาจึงคว้าไม้ปัดฝุ่นให้มันหยุดขยับโดยป๊อปปี้ได้มาขอถ่ายรูปกับภาพที่ดูแพงที่สุดและเนื่องจากร็อกกี้นั้นอยู่หลังเคาน์เตอร์พยายามที่จะกุมไม้ปัดฝุ่นให้อยู่ป๊อปปี้กับไวท์เทคเกอร์จึงคิดว่าการบริการลูกค้าของร็อกกี้นั้นแย่หลังจากที่เซลฟี่กันเสร็จแล้วป๊อปปี้ก็พยายามที่จะจ่ายเงินด้วยบัตรของเธอแต่ร็อกกี้นั้นไม่รู้วิธีการชำระเงินนะครับ
ไวท์เทคเกอร์จึงจ่ายเงินสดและตามป๊อปปี้ออกจากร้านไปในตอนนั้นเองร็อกกี้ก็ได้ทำไม้ปัดฝุ่นที่สามารถขยับเองได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยไม่ได้ตั้งใจตัดกลับมาที่ซีโมนเธอพยายามที่จะสอนขับรถให้กับบรูคลินแต่ซีโมนก็มัวแต่สนใจกับการตรวจสอบรถว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือไม่ก่อนการขับขี่เธอยอมรับว่ารู้สึกกังวลที่บรูคลินจะได้รับใบอนุญาตเพราะเธอเป็นห่วงความปลอดภัยของบรูคลินขณะขับรถดังนั้นพวกเขาจึงเห็นพ้องต้องกันว่าซีโมนไม่ใช่คนที่เหมาะสมจะสอนบรูคลินตัดกลับไปที่พิพิธภัณฑ์เซลฟี่ร็อกกี้ได้ทำให้ไม้ปัดฝุ่นพิเศษโผล่ออกมาเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ตั้งใจลูกค้าก็คิดกันไปเองนะครับว่าไม้ปัดฝุ่นเหล่านั้นเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากและได้ถ่ายเซลฟี่กับมันกันฉากต่อมาที่ Dream House สกิปเปอร์สเตซี่และเชลซีกำลังทำการทดลองกับบอลลูนของพวกเขาอยู่มาริบูได้ถามนะครับว่าเพกกี้อยู่ไหนซึ่งสกิปเปอร์ก็พูดว่าเพกกี้และดูเหนื่อยพวกเขาจึงพาเพกกี้กลับบ้านเคนเพื่อให้หลับสักงีบตัดกลับมาที่บรูคลินเธอพบว่ามันน่าหนักใจที่การขับรถของเธอนั้นทำให้คนอื่นประมาทดังนั้นเธอจึงชั่งใจนะครับว่าการขับรถอาจไม่ได้เหมาะสำหรับเธอแต่มาร์กาเร็ตก็ได้เสนอตัวที่จะสอนขับรถให้หลังจากนั้นในขณะที่ใช้รถของมาริบูบรูคลินกับมาร์กาเร็ตก็ไปติดแงกกันอยู่ในการจราจรบรูคลินพูดว่าเธอได้ศึกษาคู่มือสำหรับผู้ขับขี่ทั้ง50รัฐและใช้เวลากว่า100ชั่วโมงในการฝึกฝนในโปรแกรมจำลองการขับรถออนไลน์เพราะอย่างนั้นเธอจึงไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงไม่พบว่าการขับรถมันง่ายขึ้นและโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเพกกี้เข้าไปอยู่ที่เบาะหลังตั้งแต่เมื่อไหร่บรูคลินก็ได้ภาวนาให้รถบินได้ซึ่งขนของเพกกี้2เส้นที่อยู่บนตักของบรูคลินนั้นก็เริ่มเรืองแสงและรถก็เริ่มบินขึ้นไปจากนั้นบรูคลินได้เห็นเพกกี้ผ่านกระจกมองหลังและทำการซ่อนเธอไว้ก่อนที่มาร์กาเร็ตจะเห็นตัวพอมาร์กาเร็ตสังเกตเห็นว่ารถกำลังบินอยู่บรูคลินจึงขอให้เพกกี้ช่วยนะครับและเนื่องจากมาร์กาเร็ตเนี่ยกระวนกระวายเพกกี้จึงทำให้มาร์กาเร็ตหลับไปหลังจากนั้นบรูคลินก็พูดว่าเธอต้องการลงไปด้านล่างเพกกี้จึงทำให้รถกดหัวลงไปซึ่งบรูคลินก็ทำการเบรกและสามารถดึงสติกลับมาควบคุมรถได้บ้างแล้วบรูคลินเริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้นเธอได้โทรหามาริบูและบอกเธอว่าเพกกี้อยู่ในรถด้วยซึ่งสกิปเปอร์คิดว่าเพกกี้อาจจะบินไปในตอนที่เธอหลับอยู่และนั่นก็ทำให้เธอไปอยู่ในรถของมาริบูนั่นเองบรูคลินได้ขอสัญญาณจากมาริบูเพื่อช่วยให้เธอนั้นสามารถหาถนนจากบนฟ้าได้มาริบูและน้องสาวของเธอจึงตัดสินใจใช้บอลลูนในสนามหลังบ้านเป็นสัญญาณซึ่งบรูคลินก็สามารถขับรถบินได้ไปทาง Dream House และลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับหลังจากนั้นน้องสาวของมาริบูก็พาเพกกี้กลับไปที่บ้านของเคนสกิปเปอร์พูดว่าพวกเขาจะติดตาข่ายนิรภัยเพื่อป้องกันไม่ให้เพกกี้ละเมอแล้วบินออกไปอีกมาร์กาเร็ตก็ได้ตื่นขึ้นและสันนิษฐานว่าเธอหลับไปเพราะการขับรถของบรูคลินนั้นนุ่มนวลดีฉากต่อมาบรูคลินได้ผ่านการสอบขับรถบนถนนจริงแล้วเธอตัดสินใจที่จะไม่ไปทำงานที่สวนน้ำนะครับเนื่องจากเธอนั้นไม่พร้อมที่จะขับรถไปที่นั่นหลังจากนั้นในพิพิธภัณฑ์เซลฟี่ร็อกกี้สามารถทำให้ไม้ปัดฝุ่นหายไปได้ก่อนที่อเล็กซ์จะกลับมาและบรูคลินก็ได้มาสมัครงานแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนที่3ของ Barbie A Touch of Magic ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับเอพิโซดนี้แต่สำหรับผมแล้วผมว่ามันสนุกมากๆเลยนะครับเป็นเอพิโซดที่เนื้อเรื่องมีความต่อเนื่องกันตั้งแต่ต้นจนจบไม่ได้มีการตัดไปตัดมามากมายเหมือนเอพิโซดก่อนๆซึ่งเนื้อเรื่องทั้งหมดนี้ผมแปลเองนะครับหากมีการแปลผิดที่จุดไหนไปก็ต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแค่อยากจะร่วมสนุกกับซีรีส์นี้ก็เท่านั้นเองละครับเอาล่ะทีนี้มาวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจจากเอพิโซดที่3กันดีกว่า 1. ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรกเสมออันนี้เป็นสิ่งที่เอพิโซดที่3ได้สอนให้พวกเรารู้นะครับว่าถึงแม้เราจะมั่นใจว่าตัวเองนั้นเก่งมากแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็ยังมีสิ่งที่เหนือกว่าเราอีกอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลวทุกอย่างก็ต้องมีครั้งแรกทั้งนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับมันมากจนเกินไป 2. กริฟไม่เคยผิดสัญญาจริงๆถ้าเพื่อนๆจำได้ในเอพิโซดที่1ร็อกกี้ได้บอกกับเด็กชายคนหนึ่งที่เธอยืมสกูตเตอร์ไปว่าพวกกริฟไม่เคยผิดสัญญาซึ่งมาในเอพิโซดนี้เราก็ได้เห็นกันชัดๆแล้วนะครับว่าเพราะอะไรผมคิดว่ามันเป็นเวทมนต์ที่เมื่อสัญญาอะไรไปแล้วเนี่ยจะต้องทำตามนั้นแม้จะไม่อยากทำก็ตามเพราะหากสังเกตตอนที่ร็อกกี้พยายามจะออกจากร้านหลังจากที่สัญญากับอเล็กซ์ไปแล้วว่าจะไม่ไปไหนก็มีบาเรียเวทมนต์มากันเธอไว้ในทันทีเลย 3. โรเบิร์ตไม่เคยยอมแพ้
กลับมาอีกครั้งครับกับประโยคเด็ดที่บาร์บี้ชอบพูดซึ่งก็เป็นคติประจำใจของเธอเลยนะครับว่าตระกูลโรเบิร์ตส์นั้นจะไม่ล้มเลิกหรือยอมแพ้ต่ออะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคของพวกเขาโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนใดสนใจอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์นี้หรืออยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับหากคลิปนี้ไปได้ดีผมก็จะทำเอพิโซดต่อไปมาให้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะบ๊ายบาย